นี่ครับผมฝนตกฝ่าห้องไฟกระดับได้กินบรรยากาศคือลำดึกความหลังแต่เก่านะครับไต่ไฟไต่หยังกินเขากับร้านลายเมื่อนี้ลมสุดยอดพายุมากแล้วครับลมแรงสามครับลมมีอย่างก็เป็นตะยานเลยนี่ไปก่อนนี่ครับสภาพแดดมาบาดคือลมพายุแห้งหนาเลยคือตัวกับเขาตัวยังไปเบิดเลยสงสัยจะได้ต่อแก๊บอันนี้แล้วก็ต้นไม้ไงหักเป็นละเนี่ยระนาดเลยพายุฤดูร้อนครั้งนี้แต่ก่อนอ่ะเคยมาลูกก่อนคือสังกะสีของน้ำหรือนี่ไปเบิดเลยครับอันตรายมากเลยสงสัยจะได้เก็บขังยิงไง แตกเบิดพริกน้ำปลาตู่กับเขาเหยียบลอยดีเลยครับดีแล้วโคกกับสากก็แตกได้ไปเบิ้งรอบนอกก็ขาดเบิดป้าอยู่ดุ่มกับไล่ไปตลาดพึ่งมากอ่ะคนที่เจ้าขายของอ่ะหอบของใส่เกือบประทันยากันดีมากแต่หันเรื่องว่ามันมาหอดนี่จ้ะฝนหยุดนะเพียงทางนี้ฝนตกลมแรงนี่ครับบรรยากาศฝนคือตอนนี้ปิดหมดเครื่องบินไว้แล้วเบื้องบานเนี่ยเลยครับผมไปเบิดขาเต้นขาบที่จะเนี่ยเสียหายดีแต่บอนักคือขังกรกระเบื้องแตกอยู่ประมาณ10 กว่าแผ่นนะแล้วครั้งสังกะสีไปห้องน้ำไปเบิดแล้วก็เทิบขั้วอีกฝ่าแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ล้มทับถนนพร้อมทางล้มทับถนนเลยต้นอันตรายครับต้องเอาเลื่อยเครื่องแล้วแม่งตัดได้ต้นใหญ่ปานนั้นดีแต่บ่ล้มทับคนโอ้น่ากลัวครับพายุลูกนี้เบื้องฟ้านี่ทั้งฝนตกทั้งไฟดับเล็กหน่อยกำลังซอยกันเก็บไปพากันเก็บจักอีหยังเนี่ยที่พุกปลาแดกปลาล่าผงชูรสน้ำปลาไข่ซอสหอมเบิดไปใส่เกือบถ้วยจานกระแตกเบิดฝาตู้กับเขาแตกนั่นเลยอันนี้
ไข่แตก บอกว่าเอาถุงน้อยๆแนวคือก็ใส่โดดถุงนี่ไง เรียบร้อยหมดแล้ว ใส่ถุงน้อยใส่ถุงน้อยมันเสียนั่นมันเสียลมแรง มันลมแหงเที่ยก้อนนี่เว้ยไม่ต้องพูดถึง เอามันไปเลย เป็นเกือบสุปีแบบนี้ เจ้าคนนี้นะคน พริ นี้ กแห้งพริกแห้งอันเดียวบ่พอได้ก็เก็บทิ้งคืน แห้งมัน ได้ สิ ก็ บาท เก็บออกจากรถแดงอันหอมนั่นคีบด้วยกัน นี่ครับคือผมไปตลาดเรียนมีฝนพายุมาได้กุ้งกับปิ่งย่างไข่ เนี่ยกู จะเลย ไง จะมาก่อยมันจะตีตาเลย กุ้งเตียบ20 บาทได้หลายๆเขาจะแถมให้พร้อมเพิ่นว่าบ่ได้ขายแล้วฝนมาแล้ว โอ้ยใส่ลอย เพิ่นจะไปปิดร้านเพิ่นเลยครับโอ้กระโจกแห้งเลยที่นี่ เค็มเยอะ โมเมนต์นั่นพกรถเด้ กระสงเลย ชัวชัวโอ้นี่ แม่น่าอัด ไว้ละคนก่อนคนก่อน เดี๋ยวเด้อ บอกเลยครับกุ้งตัวบักใหญ่หนึง แม่ชิ้นเหมือนกัน เบิ่งตัวกุ้งคนให้กุ้งเปียกไว้ครับมันจังสิบ่ดีดเดี๋ยวชิมก่อนเลยผมเปรี้ยวครับแซ่บหลายเรียบร้อยครับปิดไป เดี๋ยวกู นี่ครับผมฝนตกฝ่าห้องไฟกระดับ ได้กินบรรยากาศคือลำดึกความหลังแต่เก่านะครับไต่ไฟไต่หยังกินเขาวกับร้านลายเมื่อนี้เบิ่งก้อยกุ้งเอาต้องกินก้อยกุ้งผู้ใดกินว่าเป็นกับว่ากินนี่เป็นไงแสบบ่ก้อยกุ้ง เพชรแบบกับกุ้งข้า กินก้อยกุ้งแล้ววะชี้เบิ่งแล้วบ่นี่ เพชรอยากกิน กุ้งขาคอเสียงฟ้าขนาด กุ้งขา เดี๋ยวอย่าถุยคอหนูอยากตั้งกล่องมีอาหารแบบคืดพ่อแต่สมัยแต่เก่านี่แอดเกิดทันสมัยไต่ตะเกียงนี่นะครับอย่าว่าบ่ทันกินข้าวกับหลานๆเลย บรรยากาศได้มาที่นี่ฟ้าอยู่ตัวใหญ่ที่นี่คอยจะขวดเนี่ยข้าวเวลามือนี้ร้านลายคนมาเล่นน้ำกลับบ้านไม่ได้คนตัวปลาห้องตอนนี้บรรยากาศดูทุ่มหนึ่งไปดับ ปล่อยกลุ่มเสียดายเพราะเห็นมุงเอาพักนี้ฝนตกฟ้าห้อง อย่าง ยาง เดี๋ยวคนนี้เคยแบบใส่เสียงเทียนกินแบบนี้จะเข้าใจบรรยากาศนะครับแบบอีสานแท้เลยเดี๋ยวลองกินครับ กุ้งใจเองกุ้งใจนักหัวมันนักหัวไว้เสริมยังไงใส่ปลาลาดีวะ บรรยากาศดีมันไม่ได้กินข้าวกับแฟมหรือคนหลักอาจจะแบบโรแมนติกไหมครับแต่เทียน นี่คือเรียนจังหวัด
ได้สองอันเพี้ยนลงแล้วเจ็ดอันเลยแหละใส่ค่ะหน้าไก่ครับไม่ต้องแทงซิวปึ๊บเตียนดับไปใช่ปะ เดือนสุดท้ายเช่นในหน่วยดอกมันเลย อยู่บนนู้นเพราะแม่ใส่พริกนี่หน่อยอย่างนี้ละ บุกหลายดูดอกไม้ มันตั้งเสียบต่างไปอยู่ละกินเขาเพื่อนละแล้วมันจะเสียบรรยากาศนี่ลุงดวงมาเสียบอยู่เจ้าของไปกินตำมะฮุ่งกันนะเป็นเผ็ดอ่ะ ไอ้โดเขาติดมือเนาะ ขอบคุณมาก ย่างไฟมาใส่นานเลยเห็นไหมครับผมบรรยากาศเห็นหนาผมว่า คืออยู่นี่หมองเหมือดมากเลยตอนจุดยอดอาหารเพิ่มแซ่บ เอานะ เดี๋ยวนี่ยังแค่นี้ยังใส่อาหารเด้ออืมเสียแรงเลยกว่าคุยไม่กันเนาะ ซี คืออยู่ใส่หนาหมัวไปไต่กบไม่นาตุ่มเลย ก็ไปย่านกุ๊บย่านที่เดียวไอ้ย่านกุ๊บย่านเขาติดมือ เสียบลายเอานี่ครับผมประกาศเขาต้องเสียบๆเลยผมก็อิ่มเขาแล้ว เย้ เอ้าไปมาแล้ว ออกไปดีนะทัวร์ เอาอีกรอดนึงเนี่ยแจ้ง แม่ ๆนะ อ้าวมาเองอัตโนมัติ อันนี้เปิดที่หลังถ้ากันอิ่มก่อนนะผมก็อิ่มนะเบิ้ง อิ่มเลย ก้อยกุ้งก็จะเบิดแล้ว เบิ้งตัวบักใหญ่นึงครับว่ามันยังไม่มีแผลกล้ากิน ถ้าหลักกัน เอาละต้องกิน เดี๋ยว คือไว้เลย กะข้าวคั่วดูเปลือกนะ อินดีมากเลยถอดเสียมาลานหน่อย ไปมาจังเห็นบ่ใส่เสียบ่ นับไปให้กินแม่เข้านำ อิดไฟเธอเป็นอย่างนี้ นี่เด็กโอเคโอ้ยไปยับเพกเถอะ กินน้ำกัน สองเนี่ยเขามากินละร้านก็อยู่ข้างหลัง เห็นเฮงแล้ว กางข้าวคั่ว อากาศแซ่บๆครับผม นี่กางน้องหรอ เวลาที่คอจบคลิปบรรยากาศแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเวลาที่กินเขาจะไปเฮ็ดงานแล้วครับผม ขอบคุณที่เขามารับชมกอบครัวและร้านนาดมากินเขา เขาดีจ้า บรรยากาศฝนตกต้องกันครับ สวัสดีครับ